ครับท่านผู้ชมที่ได้รับทุกท่านนะครับผมพิทยากิจทุมหรือมิสเตอร์พีเคนะครับครับวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาทดสอบบินโดรนนะครับซึ่งโดรนตัวนี้เขาเรียกว่าe88นะครับซึ่งเป็นโดรนขนาดเล็กแล้วก็เป็นโดรนขนาดพกพาไปไหนมาง่ายนะครับแล้วก็สามารถที่จะพับเก็บได้แบบเล็กๆนะครับเวลาเราพกพาไปไหนเราก็ยัดใส่กระเป๋าได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพมุมสูงหรือว่าเวลาเราบินขึ้นไปสูงๆแล้วมุมภาพมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับโอเคตามไปเลยหมดแล้วมั้งนี่ผ่านเนาะมันคือตัวนั้นเนาะตัวนี้นิ่งครับตัวนี้กดลงกดครั้งเดียวเรียบร้อยสุดยอดสุดยอดโอเคนะครับก็ถือว่าผ่านผ่านนะครับส่งงานให้ลูกค้าได้